สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำชูครีมไส้ครีมคัสตาร์ดช็อกโกแลตค่ะชูครีมสูตรนี้แป้งนุ่มไส้อร่อยเข้มข้นด้วยรสช็อกโกแลตอร่อยทานเพลินเลยค่ะที่สำคัญทำไม่ยากนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขั้นแรกเรามาทำไส้ครีมคัสตาร์ดก่อนค่ะผสมน้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงค่ะใช้เป็นไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน2ฟองค่ะคนส่วนผสมของไข่แดงและน้ำตาลทรายให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วก็ให้เราใส่แป้งข้าวโพดค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะเสร็จแล้วเราพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปให้เราไปต้มนมค่ะใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะหรือว่าใครมีนมโรงเรียนก็สามารถใช้ได้ค่ะต้มพอให้ร้อนนะคะไม่ต้องเดือดจัดค่ะจากนั้นให้ปิดไฟค่ะแล้วก็ทยอยใส่นมลงไปในส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะทยอยใส่นมลงไปจนหมดและคนให้เข้ากันในขั้นตอนนี้ให้เราปิดไฟไว้นะคะยังไม่ได้เปิดไฟนะคะหลังจากใส่นมจนหมดแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลทรายละลายดีค่ะพอส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะคะก็ให้นำไปเทใส่ในภาชนะเดิมค่ะจากนั้นก็เปิดไฟค่ะเปิดไฟอ่อนนะคะแล้วก็คนส่วนผสมไปเรื่อยๆค่ะจนส่วนผสมข้นเดือดค่ะจากนั้นก็ให้เราปิดไฟได้เลยค่ะปิดไฟแล้วให้เราใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไปเลยค่ะจะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลต 56% นะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนช็อกโกแลตละลายค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลลาหรือว่าจะใส่เป็นกลิ่นช็อกโกแลตก็ได้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะเสร็จแล้วนำคัสตาร์ดที่ได้ไปใส่ในจานค่ะแผ่กระจายคัสตาร์ดให้ทั่วแบบนี้เพื่อระบายความร้อนนะคะจากนั้นนำพลาสติกแรปมาปิดทับค่ะโดยให้แนบไปกับตัวคัสตาร์ดนะคะแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้อย่างน้อย1 ชั่วโมงค่ะต่อไปเรามาทำตัวชูค่ะตอกไข่ไก่3 ฟองลงในถ้วยนะคะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2ค่ะจากนั้นค่ะใส่กลิ่นวานิลลาลงไปและคนไข่ให้เข้ากันเสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะต่อไปให้เรามาร่อนแป้งค่ะจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นแป้งเค้กก็ได้ค่ะร่อนแป้งเสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาต้มเนยค่ะใส่น้ำลงไปในภาชนะนะคะใส่เนยลงไปตามด้วยเกลือค่ะถ้าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะต้มด้วยไฟปานกลางนะคะจนกระทั่งเนยเดือดและละลายดีค่ะพอเนยเดือดและละลายดีแล้วก็ให้เราปิดไฟค่ะจากนั้นนำแป้งที่เราร่อนไว้ใส่ลงไปค่ะผัดแป้งกับเนยให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะในขั้นตอนนี้เรายังปิดไฟอยู่นะคะพอเราผัดเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะเปิดไฟค่ะเปิดไฟอ่อนนะคะแล้วก็ผัดแป้งกับเนยให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเพื่อไล่ความชื้นค่ะและแป้งก็จะมีเนื้อเนียนขึ้นค่ะผัดประมาณ1 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นให้เรายกลงจากเตาค่ะแผ่กระจายส่วนผสมเพื่อระบายความร้อนจากนั้นพักไว้ให้อุ่นค่ะหลังจากพักไว้ให้คลายร้อนแล้วนะคะเราก็จะทยอยใส่ไข่ลงไปค่ะให้ทยอยใส่ไข่ลงไปและคนให้เข้ากันจนได้ส่วนผสมที่พอดีคือไม่ข้นและไม่เหลวเกินไปค่ะสังเกตว่าเมื่อเราตักขึ้นมาแล้วส่วนผสมจะย้อยเป็นทรง V แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะไข่3 ฟองที่จะใช้นะคะจะใช้ไม่หมดจะเหลือประมาณนี้ค่ะต่อไปค่ะให้เรานำส่วนผสมที่ได้มาใส่ในถุงบีบค่ะวันนี้จะใช้หัวบีบ 1M นะคะใส่ถุงแล้วก็ตัดปลายถุงค่ะจากนั้นก็ตักส่วนผสมใส่ลงไปในถุงบีบได้เลยค่ะ
ใส่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะให้เราสามารถจับได้ถนัดมือค่ะรีดส่วนผสมให้แน่นนะคะแบบนี้เพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็ม้วนแล้วก็ขมวดปลายเพื่อให้จับได้สะดวกค่ะจากนั้นค่ะก็นำไปบีบลงไปในถาดนะคะที่เราวางกระดาษรองอบแต่ละชิ้นจะบีบให้ยาว3 นิ้วนะคะถ้าเพื่อนๆจะทำเล็กกว่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะหากมีชิ้นไหนที่มีปลายแหลมยื่นออกมาก็ให้เราใช้นิ้วจุ่มน้ำสะอาดแล้วก็แตะกลับเข้าไปค่ะจากนั้นก็นำอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ180องศาใช้เวลา15 นาทีจากนั้นลดไฟลงมาเหลือ160องศาอบต่ออีก20 นาทีค่ะอบไฟบนล่างนะคะจะวางไว้ชั้นกลางของเตาอบค่ะพอสุกแล้วเราก็จะนำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะสูตรนี้จะได้ทั้งหมด15ชิ้นนะคะเนื้อชูที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะเป็นโพรงสวยเลยค่ะระหว่างที่รอให้ชูเย็นเราไปทำไส้กันต่อค่ะไส้คัสตาร์ดที่เราแช่เย็นไว้นะคะให้นำออกมาค่ะแล้วก็นำมาตีด้วยความเร็วต่ำนะคะตีให้เนื้อครีมอ่อนนุ่มค่ะจากนั้นเราไปตีวิปปิ้งครีมต่อค่ะใส่นมข้นหวานลงไปในวิปครีมค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วสูงตีวิปปิ้งครีมให้มีลักษณะเป็นเนื้อครีมค่ะไม่ต้องขึ้นฟูเหมือนตอนที่เราปาดเค้กนะคะแค่เป็นเนื้อครีมพอค่ะจากนั้นใส่คัสตาร์ดลงไปค่ะและตีต่อด้วยความเร็วต่ำจนกระทั่งตัววิปครีมและคัสตาร์ดเข้ากันดีค่ะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็นำไส้ครีมคัสตาร์ดไปใส่ถุงบีบเตรียมไว้ค่ะถ้ายังไม่ใช้ก็ให้เรานำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาไว้ก่อนนะคะต่อไปมาทำช็อกโกแลตกานาชค่ะผสมวิปปิ้งครีมร้อนกับดาร์กช็อกโกแลตเข้าด้วยกันค่ะคนให้เข้ากันจนละลายแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะต่อไปค่ะเราก็จะมาบีบไส้กันนะคะตัดปลายถุงที่เราใส่คัสตาร์ดไว้ค่ะจากนั้นนำตัวชูที่เย็นแล้วนะคะมาเจาะรูทั้ง2ด้านค่ะถ้าใครใช้เป็นหัวบีบสำหรับบีบไส้ก็อาจจะเจาะรูแค่ด้านเดียวนะคะบีบไส้ให้เต็มตัวชูนะคะแล้วก็พักไว้ค่ะในการเจาะรูบีบไส้นะคะก็สามารถทำได้ทั้งด้านข้างหรือว่าด้านล่างของตัวชูก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยค่ะหลังจากบีบไส้ลงไปครบทุกชิ้นแล้วนะคะเราจะไปเพิ่มความอร่อยด้วยช็อกโกแลตกานาชค่ะนำชูครีมแต่ละชิ้นจุ่มลงไปในช็อกโกแลตกานาชค่ะช็อกโกแลตกานาชนี้จะต้องเย็นแล้วนะคะจะใช้เป็นดาร์กช็อก 56% นะคะเพื่อนๆอาจจะใช้เปอร์เซ็นต์มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะหรือว่าจะใช้เป็นช็อกโกแลตคอมเพลด์ก็ได้นะคะจากนั้นค่ะแจ็คจะโรยด้วยเม็ดน้ำตาลสีนะคะเพื่อเพิ่มสีสันและความอร่อยค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับชูครีมไส้ครีมคัสตาร์ดช็อกโกแลตของเราทำง่ายๆไม่ยากนะคะชูครีมแป้งนุ่มไส้ครีมคัสตาร์ดช็อกโกแลตเข้มข้นรับรองว่าอร่อยทานเพลินแน่นอนค่ะสูตรนี้จะทำทานเองหรือว่าจะทำเป็นรายได้เสริมเพื่อเพิ่มรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ